ขอแบ่ง มากินคำเลย ห้ามคำใหญ่นะ โอ้โหรู้อีกเนี่ยรู้อยู่แล้ว ไม่ป๊าป๊าคำใหญ่อีกแล้ว ให้อภัยเลย คำใหญ่มาก